Hello, everyone. Stan here. Hello, All hi. right. ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนารูปแบบใหม่นะคะหรือเวบินาร์กับวิทยากรชื่อดังนะคะคือสแตนการสัมมนาครั้งนี้นะคะจัดทำโดยกลุ่มบริษัท Exness Group นะคะแล้วก็หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือการเทรดด้วยกราฟที่ไม่เป็นไปตามแบบแผนนะคะเช่นเคยเราได้รับความรู้และประสบการณ์ในการเทรดจากคุณสแตนนะคะเป็นเทรดเดอร์อิสระแล้วก็เป็นผู้ให้ความรู้และนักเขียนผู้มีประสบการณ์นะคะต่อเนื่องมากว่า11 ปีนะคะรวมถึงการบริหารเงินทุนในบริษัทหลักทรัพย์ซื้อขายนะคะซึ่งอยู่ที่ชิคาโกนะคะสำหรับนักแปลภาษาของเราในวันนี้นะคะจะเป็นนักแปลภาษามืออาชีพคุณเอกจะเป็นผู้ช่วยที่สำคัญของเราในการแปลภาษาในครั้งนี้ค่ะในขณะที่ท่านกำลังรับชมการสัมมนาออนไลน์นะคะหากท่านมีคำถามเกี่ยวกับหัวข้อของเวบินาร์ในครั้งนี้นะคะท่านสามารถส่งคำถามเพื่อสอบถามออนไลน์ได้นะคะโดยการที่ท่านเนี่ยนะคะทางผมด้านขวาจะแสดงเครื่องหมายคำถามนะคะหรือ question mark นะคะให้กดแล้วก็พิมพ์คำถามมานะคะดิฉันนะคะเคสนะคะจะฝ่าย support นะคะแล้วก็ผู้ช่วยนะคะหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ Hi Stan please start All right. Just a minute. My presentation is frozen. I will need just 1 minute. Sorry about that. Okay, now I'm hoping that everybody sees the slide, the first slide. Well, now I guess nobody sees it. I see only your face, no presentation. Oh, right. Just a minute. Sorry about that. It's Okay. technical issue. It's technical issue, and we will be ready to start. I don't know why it is not working for now. No one can see your screen. Click to start screen sharing. I'm clicking, but nothing happens. I'm clicking again. It was working 1 minute ago. I will switch on my camera. Maybe that is the issue. What about that? I'll try to make it another way. What about now? So you should see the first slide, trading with unconventional charts. Okay. That's Okay. all right. Now it should be working. Okay. All right. So the final preparation, and we are ready to start. The topic of this webinar is trading with unconventional charts. The goal of this webinar is to use several unconventional and overlooked instruments for analysis and decision making in trading. We always deal with a large amount of data and capture signal from the noise. There are numerous ways to do that. For example, conventional chart analysis is a classical way to capture signal from the noise. Indicator-based analysis is also one of the ways. You exclude some of the data, organize the rest of the data in some way, and make conclusions about trends, strength of the market, and so on and so forth. Ake? โอเคสวัสดีครับทุกท่านนะครับหัวข้อในการสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้นะครับก็คือการเทรดด้วยรูปแบบกราฟที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับเป้าหมายของการสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้คือต้องการที่จะแนะนำเครื่องมือหลายๆแบบที่หลายคนไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็มองข้ามไปนะครับเอามาใช้ในการวิเคราะห์และตัดสินใจในการเทรดของเรานะครับเราเจอกับข้อมูลที่มากมายนะครับเพื่อที่จะหาสัญญาณในการเทรดจาก noise นะครับหรือว่าสัญญาณที่รบกวนที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับมีวิธีการมากมายที่จะทำเช่นนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นการวิเคราะห์กราฟปกติทั่วๆไปนะครับก็เป็นวิธีหนึ่งในการหาสัญญาณการเทรดจาก noise ที่เกิดขึ้นนะครับด้วยการวิเคราะห์ด้วย indicator นะครับแต่คุณจะละเลยข้อมูลบางอย่างไปนะครับซึ่งในการจัดการกับข้อมูลบางอย่างเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะหาข้อสรุปของแนวโน้มความแข็งแรงของตลาดแล้วก็สัญญาณอื่นๆได้นะครับ Stan Another way to organize the data is to use unconventional charts. In this webinar, we will talk about building and using custom time frames, using Ranko charts, using market and volume profile. The latter is pretty complicated tool, with a theory beyond it called market auction theory. We will not focus on very complicated things today. I will try to explain very core and basic things which can help you in your trading right away. Of course, if you are interested in this topic, you can learn more and read specific books and watch webinars on this topic. Ake? อีกวิธีการหนึ่งนะครับในการที่จะจัดการกับข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยที่จะใช้ในการเทรดก็คือ
การใช้กราฟในรูปแบบที่แตกต่างจากเดิมนะครับในสัมมนาออนไลน์ในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงการสร้างกราฟให้แสดงผลใน time frame ที่เราต้องการได้นะครับรวมถึงการใช้กราฟรูปแบบที่เรียกว่า Ranko Chart นะครับรวมถึงการใช้ข้อมูลของ volume หรือว่าปริมาณซื้อขายในตลาดนะครับซึ่งเครื่องหลังๆในวันนี้นะครับจะเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างซับซ้อนในเชิงทฤษฎีที่เราจะเรียกว่าเป็นmarket auction theory นะครับก็คือประมาณว่าเป็นทฤษฎีการประมูลราคาในตลาดนะครับเราจะไม่ได้มุ่งไปที่เรื่องที่ซับซ้อนมากนะครับผมจะพยายามอธิบายแก่นแล้วก็พื้นฐานของเนื้อหาที่จะช่วยคุณนะครับให้มีการเทรดที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับแน่นอนว่าถ้าคุณสนใจในเนื้อหาที่เฉพาะเจาะจงลงไปอีกนะครับคุณสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมโดยการอ่านจากตำราที่เกี่ยวข้องหรือว่าทำความเข้าใจในสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้นะครับสแตนI suggest you to listen to the information and make notes if necessary. And if you have any questions, you can ask all of your questions in the end of this webinar. Ike? ผมแนะนำให้คุณฟังข้อมูลนะครับแล้วก็จดบันทึกถ้าจำเป็นนะครับและถ้าคุณมีคำถามคุณก็สามารถที่จะถามในช่วงท้ายของการสัมมนาออนไลน์ในครั้งนี้นะครับสแตน Now we are ready to start. Ike? โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสแตนBefore we start, let's take a quick look at the disclaimer. Information in this webinar is provided for educational purposes only and by no means can serve as a trading or investment advice. Risk of trading in financial markets can be substantial, and you accept full responsibility for your trading decisions. Past performance is not a guarantee of future returns. Ike? ครับเรามาเริ่มกันที่คำเตือนก่อนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเรามาทำความเข้าใจกันนะครับว่าข้อมูลในการสัมมนาออนไลน์ในครั้งนี้จัดทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ในการศึกษาเท่านั้นนะครับไม่ได้หมายความถึงการชี้ชวนหรือว่าชักนำในการซื้อขายหรือว่าลงทุนความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในตลาดจากการซื้อขายนักลงทุนเป็นผู้รับผิดชอบต่อการตัดสินใจในการซื้อขายนะครับแล้วก็ผลตอบแทนในอดีตไม่สามารถที่จะรับประกันผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับสแตนBefore we talk about any concept, we have to know why do we need to know more about that. There are tons of information in the internet and not everything is worth talking about. There are several reasons for applying unconventional charts in your trading. The first is to eliminate shifting time between different trading terminals. If you are using, let's say, 4-hour charts, candlestick formations which you normally use in your trading may look a little bit differently. If you create your own custom time frame, such as, for example, 3-hour chart, you may eliminate this difference and fit your chart to the time of your trading terminal. Of the trading terminal of your broker. But of course, it's not the main reason. Then you can simply create your own charts to see what is happening inside of the daily bar. In the Forex market, we have 3 sessions, Asian, European, and US session. Sometimes you may need to visualize opening and closing prices for each session to better understand what is going on. Ike? โอเคครับทำไมเราต้องกราฟในรูปแบบที่แตกต่างจากเดิมนะครับก่อนที่เราจะพูดถึงแนวคิดนี้นะครับเราจะต้องเข้าใจซิก่อนว่าทำไมเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับมีข้อมูลมากมายนะครับแล้วก็ไม่ใช่ข้อมูลทุกตัวที่จะคุ้มค่าที่เราจะนำมาพูดถึงนะครับมีหลายเหตุผลที่เราเทรดด้วยรูปแบบกราฟที่แตกต่างจากเดิมนะครับเหตุผลแรกก็คือเพื่อต้องการที่จะตัดส่วนต่างของเวลาในกราฟในโปรแกรมเทรดที่แตกต่างกันนะครับถ้าคุณใช้กราฟ time frame ยกตัวอย่างเช่น4 ชั่วโมงนะครับรูปแบบกราฟแท่งเทียนที่ปกติคุณจะใช้งานนั้นนะครับจะดูแตกต่างไปจากเดิมนะครับถ้าคุณสร้างจากกราฟที่เป็น time frame ที่คุณเลือกเองเช่น3 ชั่วโมงนะครับคุณอาจจะสามารถตัดความแตกต่างนี้ออกไปแล้วก็ใช้ในกราฟ time frame นะครับที่เหมาะสมในโปรแกรมเทรดของโบรกเกอร์ของคุณนะครับแต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่เหตุผลหลักที่เราทำแบบนั้นนะครับจากนั้นคุณสามารถสร้างรูปแบบกราฟในแบบของตัวเองเพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวของราคาภายในวันได้นะครับซึ่งในตลาด Forex นะครับเรามีช่วงเวลาที่สำคัญอยู่3 ช่วงก็คือช่วงเวลาของเอเชียของยุโรปแล้วก็ของอเมริกานะครับในบางครั้งคุณอาจจะต้องการดูราคาเปิดและราคาปิดในแต่ละช่วงเวลาเพื่อทำความเข้าใจให้มากขึ้นในสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับสแตน Then you may want to visualize additional data or exclude some data from the chart. When we use so-called Ranko charts, for example, we simply eliminate the parameter of time from the chart and focus only on changes in prices. Once price changes for a certain number of pips, Ranko charts will build a bar. But we will touch this topic later in this webinar. Ike? จากนั้นนะครับคุณอาจต้องการดูข้อมูลที่เพิ่มเติมหรือว่าตัดข้อมูลบางอย่างออกจากกราฟไปนะครับ
เมื่อเราใช้กราฟที่เรียกว่าเป็น Ranko Chart นะครับยกตัวอย่างเช่นเราได้ตัดตัวแปรด้านเวลาออกไปจากกราฟแล้วก็ใช้เฉพาะการเปลี่ยนแปลงของราคามาแสดงผลเป็นกราฟแทนนะครับเมื่อราคาเปลี่ยนจากจำนวนพิบที่เราตั้งไว้นะครับ Ranko Chart ก็จะก่อตัวเป็นแท่งกราฟใหม่ขึ้นมานะครับแต่เราจะมาพูดถึงหัวข้อนี้อีกครั้งนะครับในสัมมนาในวันนี้ Stan When I'm saying that we may want to add some information to the chart, I'm talking mostly about volume. Volume can give very important clues, and in combination with price, it can provide us insights about possible levels and market scenarios. Ake? เมื่อผมพูดถึงว่าเราต้องการเพิ่มข้อมูลบางอย่างลงไปในกราฟนะครับผมกำลังพูดถึงโวลุ่มนะครับหรือปริมาณการขายซึ่งโวลุ่มเป็นข้อมูลที่สำคัญที่ใช้ในการพิจารณาประกอบร่วมกับราคานะครับเพื่อหาข้อมูลเชิงลึกที่เกี่ยวข้องกับระดับของราคาแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดได้นะครับ Stan And finally, it's useful to sometimes view the chart from different perspectives. When you are stuck with your familiar way of viewing the market, you may overlook some important pieces of information. Ake? และสุดท้ายนะครับมันเป็นประโยชน์ในมุมมองของการมองกราฟที่แตกต่างออกไปนะครับเมื่อคุณรู้สึกติดอยู่กับมุมมองเดิมของตลาดคุณอาจจะมองข้ามบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญไปนะครับ Stan Let's start with quite technical thing. You may already know it, but for those who are unfamiliar with the feature of MT4 trading terminal, which allows to build custom time frame, it may be useful. To build your custom time frame in MT4 trading platform, you should choose script period converter from the list of scripts. Then you simply drag it to the chart, and then you will be suggested to choose parameters of the script. Ake? เรามาเริ่มกันที่การสร้าง time frame กราฟนะครับด้วยตัวเราเองนะครับก่อนอื่นมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะนะครับใช้เทคนิคนิดนึงนะครับคุณอาจจะทราบวิธีการแล้วก็ได้นะครับแต่สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยคุ้นเคยกับฟีเจอร์ตัวนี้ที่อยู่ในตัวโปรแกรม MT4 นะครับที่ช่วยในการสร้าง time frame ด้วยตัวเองนะครับน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะครับในการสร้าง time frame ด้วยตัวเองใน MT4 นะครับคุณสามารถเลือกตัวสคริปต์นะครับที่ชื่อว่า period converter นะครับแล้วก็ลากเข้ามาในหน้าจอกราฟนะครับและจากนั้นคุณก็สามารถจะเลือกค่าพารามิเตอร์ของตัวสคริปต์นี้ได้นะครับ Stan There is just one parameter here named period multiplier factor. If your chart is H1 and you choose multiplier 3, you are about to build H3 chart. It's that simple. Ake? นะครับในสไลด์นี้นะครับจะเห็นว่ามีพารามิเตอร์1ตัวนะครับที่ชื่อว่า period multiplier factor หรือว่าเป็น factor ตัวคูณของ time frame นะครับซึ่งถ้ากราฟของคุณที่คุณเลือกอยู่เนี่ยนะครับอยู่ใน time frame 1 ชั่วโมงแล้วก็คุณเลือกค่า parameter multiplier ตรงนี้เป็น3นะครับคุณก็จะสามารถสร้างกราฟ time frame 3 ชั่วโมงได้นะครับก็คือเอา3ตัวนี้ไปคูณกับ1ชั่วโมงก็จะเป็น time frame 3 ชั่วโมงนะครับ Stan Then to open your chart, you should go to File menu and choose Open Offline from drop-down menu. You will see the list of trading instruments with corresponding time frames. Then you just have to pick your chart from a list. On the example on this slide, I have chosen M90 time frame, having multiplied M30 chart, which I normally use by 3. Now I can see 1.5 hour chart and slightly reduce amount of noise. Ake? หลังจากนั้นนะครับเปิดกราฟของคุณโดยไปที่ตัวเมนูไฟล์นะครับแล้วก็เลือกที่ตัวเมนู Open Offline นะครับคุณจะเห็นลิสต์ของคู่สกุลเงินที่ time frame ต่างๆกันนะครับจากนั้นคุณแค่เลือกคู่สกุลเงินนะครับจากลิสต์นะครับยกตัวอย่างเช่นในสไลด์ตัวนี้นะครับผมเลือกกราฟ time frame M90 นะครับหรือว่า90นาทีนะครับที่เกิดจากการเลือกตัวคูณเมื่อกี้นะครับที่เป็นตัว3นะครับแล้วก็ตัว time frame ที่เราเลือกไว้ก็คือ time frame กราฟ30นาทีนะครับดังนั้นเราก็จะได้30คูณ3เป็น90นาทีนะครับซึ่งตอนนี้เราจะได้กราฟ time frame คือประมาณ 1.5 ชั่วโมงที่สามารถลด noise ที่เกิดขึ้นในตลาดได้บ้างนะครับถ้าเราใช้ time frame ตัวนี้ Stan You may ask question, why do we need to build M90 chart? This is just an example, but when we build unconventional time frames, we want to view the chart from different perspectives and reduce possible noise. Ake? คุณอาจจะมีคำถามว่าทำไมเราต้องสร้างกราฟ time frame 90นาทีด้วยนะครับนี่เป็นแค่ตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับแต่แท้จริงแล้วเนี่ยเมื่อเราสร้างกราฟใน time frame ที่เราต้องการนะครับก็คือเราต้องการที่จะมุมมองต่อตลาดนะครับมีมุมมองต่อตลาดที่แตกต่างออกไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะลด noise ที่เกิดขึ้น
กับราคาได้นะครับ stand On this example, you see H8 chart. It is 1/3 of the whole trading day, which is equal to 24 hours. Splitting the whole day into 3 pieces, we get better perspective of what is going on within each trading session. Can you see it using H1 or M30 chart? Of course you can, but if you place H8 chart on the second monitor along with the daily chart, you will keep an eye on a big picture and always see how current trading session is developing. Ake? ในตัวอย่างนี้นะครับคุณจะเห็นกราฟใน time frame H8 นะครับหรือว่า time frame 8 ชั่วโมงนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลา1 ใน 3ของวันนะครับซึ่งเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยนะครับตัวกราฟแท่งเทียน3แท่งก็จะรวมเป็น1วัน24ชั่วโมงพอดีนะครับในการแบ่งเวลาภายในวันออกเป็น3ส่วนนะครับหรือว่า3ช่วงเนี่ยเราสามารถที่จะได้มุมมองของตลาดที่เกิดขึ้นภายในแต่ละช่วงเวลานะครับคุณสามารถเห็นใน time frame 1 ชั่วโมงหรือว่าแม้แต่ time frame 30 นาทีคุณก็สามารถเห็นได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณใช้ time frame 8 ชั่วโมงที่มันเยอะขึ้นเนี่ยนะครับในการเฝ้าระวังนะครับราคาอีกอันนึงเนี่ยนะครับคุณจะสามารถติดตามภาพใหญ่ภายในวันแล้วก็เห็นการเทรดของคุณในปัจจุบันว่าสอดคล้องกับ time frame ที่ใหญ่หรือเปล่านะครับ stand Here we move on from simple to more complicated tools. Now let's talk about so-called Ranko chart. It is a specific type of chart which is built without interference of time parameter. You may choose price increment manually, and in case, for example, price goes up 10 pips, Ranko chart will draw a single white candlestick. If after that price will go down 10 pips below the previous low, Ranko chart will draw the black candlestick. It is not actually a candlestick. It looks like a candlestick, but it is probably better to call it Ranko bar. Let's call it this way. นะครับต่อไปเรามาดูกันที่การใช้กราฟแบบ Renko Chart กันบ้างนะครับเรื่องนี้เป็นเครื่องมือธรรมดานะครับจากเรื่องที่แล้วการเปลี่ยน time frame เรามาสู่เรื่องที่มันซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็คือการใช้กราฟแบบ Renko Chart นะครับมันเป็นกราฟที่มีลักษณะเฉพาะนะครับโดยแสดงผลนะครับโดยที่ไม่มีค่าตัวแปรทางด้านเวลามาเกี่ยวข้องนะครับคุณสามารถเลือกระดับการเพิ่มขึ้นของราคาได้เองนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อราคาเคลื่อนที่ขึ้นไป10 พิปส์นะครับตัว Renko Chart ก็จะแสดงแท่งเทียนสีขาวทางด้านซ้ายมือนะครับถ้าหลังจากนั้นเนี่ยราคาปรับตัวลง10 พิปนะครับตามกว่าจุดโลของแท่งสีขาวเนี่ยตัว Renko Chart ก็จะแสดงผลเป็นแท่งเทียนสีดำนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แท่งเทียนนะครับแค่มีลักษณะที่คล้ายกันแค่นั้นเองแต่เราจะเรียกมันว่าเป็น Renko Chart กันแล้วกันนะครับ stand Ranko chart is very linear. It goes just up and down without any spikes, shakeouts, and other signs of real market. Before another Renko bar is built, real chart can move within some consolidation area for quite significant period of time. Renko chart reacts only on change in price, ignoring other activity. Ake? ตัว Renko Chart นั้นนะครับเป็นการแสดงผลเชิงเส้นหรือว่าเชิงลิเนียร์นะครับก็คือแค่สนใจแค่ราคาที่ขึ้นลงแค่นั้นเองนะครับโดยที่ไม่มีการพุ่งขึ้นหรือว่ามีการสวิงของราคาแบบรุนแรงเหมือนตลาดจริงๆนะครับก่อนที่แท่ง Renko Chart จะเกิดขึ้นนะครับในกราฟราคาจริงๆเนี่ยสามารถเห็นการเคลื่อนที่ของราคาอย่างมีนัยสำคัญเกี่ยวข้องกับเวลาได้นะครับแต่ว่า Renko Chart จะแสดงผลแค่การเปลี่ยนแปลงของราคาโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรนอกเหนือจากนี้เลยนะครับstand Of course, you are not expected to trade on Renko chart because it is not a trading instrument. It may be used more like an indicator for analytical purposes. Ake? แน่นอนนะครับว่าคุณไม่ได้คาดหวังที่จะเทรดนะครับบน Renko Chart แน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้ในการเทรดแต่เราจะใช้มันเป็นอินดิเคเตอร์ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ร่วมกับการวิเคราะห์ตัวอื่นด้วยนะครับ stand MT4 trading platform does not have inbuilt Renko charts, but you can use standalone script which you can download from MQL Trading Community website. Here I provide a link for the script that I use. Ake? ในตัวโปรแกรม MT4 นะครับไม่ได้มีเครื่องมือที่สร้าง Renko Chart ติดมานะครับแต่คุณสามารถที่จะใช้ตัวสคริปต์นะครับที่ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ของ MQL Trading Community ได้นะครับซึ่งทางคุณสแตนเนี่ยได้ให้ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับเราสามารถที่จะดาวน์โหลดสคริปต์ตัวนี้นะครับมาใส่ในตัว MT4 ของเราได้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นลิงก์ที่ทางคุณสแตนใช้อยู่นะครับ stand
Once you download and install the script to your MT4 trading terminal, you can drag the script to your preferred chart, choose the main parameter and build Ranko chart. Ake? เมื่อคุณดาวน์โหลดตัวสคริปต์นะครับมาไว้ในตัวโปรแกรม MT4 ของคุณแล้วนะครับคุณสามารถที่จะลากสคริปต์เข้ามาในกราฟที่คุณต้องการนะครับแล้วก็เลือกค่าพารามิเตอร์เพื่อสร้าง Renko chart ได้เลยนะครับ Stand Here is the typical chart of Australian dollar versus American dollar, 30-minute chart. We have much information here, but that's the way it is. It is conventional chart, which is familiar to most of us. We may want to find any patterns here, apply technical and chart analysis, and so on and so forth. Ake? ในสไลด์ตัวนี้นะครับคุณจะเห็นกราฟปกติที่เป็นกราฟแท่งเทียนนะครับของคู่สกุลเงินออสเตรเลียดอลลาร์และก็ USD ดอลลาร์นะครับที่ time frame 30 นาทีนะครับเรามีข้อมูลที่มากมายซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับที่เราต้องการเวลาเราเปิดกราฟขึ้นมานะครับเราอาจจะต้องการหาแพทเทิร์นรูปแบบของราคาที่ซ่อนอยู่ภายในด้วยการใช้เครื่องมือทางเทคนิคหรือว่าการวิเคราะห์กราฟอื่นๆนะครับ Stand Now let's take a look at Ranko chart of Australian dollar versus American dollar. Of course, you understand that there are no time frames for Renko charts because time parameter is not represented on horizontal axis. It looks similar, but the form of this chart is not equal to conventional chart. Information is significantly filtered here. Trend lines are more clean, overall structure looks more tidy. Regarding all this, we can even build trend lines and apply classical chart analysis to this chart. Ake? ตอนนี้เรามาดู Renko chart ของคู่สกุลเงินออสเตรเลียดอลลาร์ USD ดอลลาร์เมื่อสไลด์ที่แล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่าคุณเข้าใจว่ามันเป็นกราฟที่ไม่มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องใน Renko chart นะครับเพราะว่าตัวค่าพารามิเตอร์ของเวลาเนี่ยไม่ได้แสดงในแกนแนวนอนของกราฟนะครับมันดูคล้ายๆกันนะครับแต่รูปแบบของ Renko chart นี้ไม่เหมือนกับกราฟปกติทั่วไปข้อมูลนั้นมีนัยสำคัญที่ถูกกรองมาแล้วนะครับเราจะเห็นตัวเทรนไลน์แบบชัดๆโครงสร้างทั้งหมดของราคานะครับดูดีแล้วก็ดูเรียบร้อยนะครับซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เราสามารถที่จะสร้างเส้นเทรนไลน์แล้วก็ใช้หลักการในการวิเคราะห์บนกราฟนี้ได้เช่นกันนะครับ Stand For the moment of doing this presentation, quote of Australian dollar against American dollar has come to the trend line shown here. I had accepted trade with a small risk here in case Australian dollar continues to climb. It was stopped out later on, yet I was able to pick good trade location, and in case my scenario works, I could have got pretty good profit-loss ratio in this trade. Ake? ตอนที่คุณ Stan ทำ presentation ตรงนี้นะครับกราฟตัวคู่สกุลเงิน A ออสเตรเลีย USD ตรงนี้นะครับเคลื่อนที่แบบมีแนวโน้มบนเทรนไลน์ที่ชัดเจนนะครับผมยอมรับที่จะเสี่ยงเล็กน้อยที่จะเทรดในคู่นี้นะครับหากราคายังเคลื่อนที่ต่อนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยราคามันไม่ได้ขึ้นต่อนะครับซึ่งถึงแม้ว่าผมไม่ได้หาจุดที่เข้าเทรดที่ดีในสถานการณ์อย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าในสถานการณ์ที่ผมได้เปรียบเราก็สามารถที่จะหาจุดที่มีอัตราส่วนของ profit ต่อ loss นะครับหรือว่าอัตราส่วนของจุดทำกำไรแล้วก็จุดตัดขาดทุนที่ดีนะครับเพื่อที่จะใช้ในการเข้าเทรดได้นะครับ Stand Here is more detailed visualization of Renko chart for Australian dollar. I have to notice that Renko chart doesn't allow to build trading idea, choose destination, and do any of predictions. It just organizes the data, helps you view key information, and shows whether we really have a trend in the market or not. Ake? ในสไลด์นี้นะครับเราดูรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นนะครับของกราฟแบบ Renko chart นะครับสำหรับตัวออสเตรเลียนดอลลาร์แล้วก็ USD ดอลลาร์นะครับผมได้สังเกตว่าตัว Renko chart นั้นนะครับไม่ได้สร้างแนวคิดในการเทรดนะครับหรือแม้แต่คาดการทิศทางของราคานะครับมันเพียงแค่รวบรวมข้อมูลช่วยให้คุณมองเห็นมุมมองสำคัญนะครับว่ามีแนวโน้มเกิดขึ้นในตลาดจริงๆหรือเปล่านะครับ Stand You might not use such type of chart in your trading in future, yet I recommend you to give it a try. Instrument is quite interesting. I always give a chance to the tools which shift my perception from default mode. Ake? คุณอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กราฟประเภทนี้ในการเทรดของคุณในอนาคตนะครับแต่ผมอยากให้คุณลองใช้ดูนะครับมันเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างน่าสนใจซึ่งปกติแล้วนะครับผมจะพยายามหาโอกาสในการใช้เครื่องมือที่จะทำให้ผมมีความเข้าใจอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นจากเดิมเสมอนะครับ Stand And market profile.
It is unconventional charting technique that employs the same principle that is used for building Gaussian normal distribution. Unlike traditional charts, where we can track market action as time passes by, market profile helps us measure activity of the market around certain price levels. เอก ต่อไปเรามาดูหัวข้อสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ Market Profile นะครับ Market Profile นะครับหรือว่าเป็นโปรไฟล์ของตลาดนะครับเป็นเทคนิคในการอ่านกราฟที่แตกต่างออกไปนะครับซึ่งใช้กฎเดียวกันกับการสร้างสมการการกระจายความน่าจะเป็นของราคานะครับจากรูปเราจะเห็นว่าเป็นรูปแบบระฆังคว่ำนะครับที่ไม่เหมือนรูปแบบกราฟปกตินะครับซึ่งอ่านพฤติกรรมของตลาดจากระยะเวลาที่ผ่านมาในอดีตนะครับตัว Market Profile นั้นจะช่วยให้เราวัดความเคลื่อนไหวของตลาดรอบๆระดับราคาใดราคาหนึ่งได้นะครับ Stan If you are familiar with normal distribution, you should remember that every random set of data eventually can be described with this distribution. Imagine that you want to measure ability of the market to generate trending moves, which are represented as a distance between open and closing prices. How do you think? What are the odds that today you will see trending day with 200 pips volatility? Odds are not so great. You will much more likely see average volatility of 40 to 50 pips. It is going to be average number or a mean. Also, odds are not so good that you will see very small volatility of 15 pips or less, or a very big trending day with 200 or 300 pips. If we, let's say, take 1,000 days and measure frequency of outcomes for each event, we will likely see normal distribution. Ake? ถ้าหากคุณคุ้นเคยนะครับกับการกระจายของข้อมูลทั่วๆไปนะครับคุณน่าจะจำได้ว่าทุกๆของข้อมูลที่ถูกสุ่มขึ้นมานะครับสามารถที่จะอธิบายได้ด้วยการกระจายของข้อมูลนะครับเป็นรูประฆังคว่ำนี้นะครับลองคิดภาพดูว่าคุณต้องการวัดความสามารถของตลาดที่จะสร้างการเคลื่อนที่ของราคาแบบมีแนวโน้มนะครับซึ่งแสดงผลด้วยระยะห่างของราคาเปิดแล้วก็ราคาปิดของกราฟนะครับคุณคิดว่ายังไงครับนะครับอะไรคือสิ่งที่จะบอกว่าวันนี้ตลาดเคลื่อนที่ด้วยความผันผวน200 pips ขึ้นไปนะครับซึ่งปกติก็ไม่ใช่เป็นเรื่องดีเท่าไหร่นะครับหรือบางครั้งเนี่ยคุณเห็นตลาดเคลื่อนที่แค่15 pips หรือว่าน้อยกว่านั้นนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยเป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ส่วนใหญ่คุณจะสังเกตว่าคุณจะเห็นตลาดเนี่ยมีความผันผวนเฉลี่ยอยู่ที่แค่ประมาณ 40-50 pips แค่นั้นเองนะครับซึ่งมันเป็นตัวเลขค่าเฉลี่ยหรือว่าค่ากลางเสมอนะครับดังนั้นถ้าเราหาค่าโดยการใช้ระยะเวลาจากตัวอย่างนะครับ 1,000 วันเนี่ยโดยวัดความถี่ของราคาในแต่ละวันที่เกิดขึ้นนะครับเราจะได้การกระจายข้อมูลของราคาเนี่ยเหมือนกับตัวระฆังคว่ำนี้เสมอนะครับ Stan 68% of data falls into one standard deviation. The rest is consolidated at the distance of 2 and more standard deviations. So if we want to have 70% of positive outcomes, we should operate within one standard deviation and not try to capture big trending days. Well, in reality, markets are not random. Sometimes we can see sequences of trending days with very large volatility, but this is just an example. Ake? 68% ของข้อมูลนะครับจะสังเกตว่าตรงกลางของตัวระฆังคว่ำเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นข้อมูลส่วนใหญ่ของตลาดที่มันมีการเบี่ยงเบนนะครับภายในค่า1นะครับทางซ้ายเนี่ย-1ทางขวา-1นะครับที่เหลือของข้อมูลทั้งหมดนะครับจะตกอยู่ในส่วนของค่าเบี่ยงเบนที่มากกว่า1ขึ้นไปหรือว่า2ขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการได้ผลลัพธ์ที่เป็นบวกประมาณ 70% เนี่ยเราจะต้องทำภายในค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานที่1นะครับและก็ไม่ควรที่จะครอบคลุมข้อมูลที่มีแนวโน้มที่ใหญ่เกินไปนะครับซึ่งในตลาดจริงๆข้อมูลราคาที่อยู่ในตลาดนั้นไม่ใช่การสุ่มนะครับบางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นลำดับของวันที่เกิดแนวโน้มได้ชัดเจนโดยที่มีความผันผวนของราคาสูงนะครับซึ่งนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับ Stan And we can not only take 1,000 days, we can also count bars of candlesticks within a single day. In other words, we can try to calculate number of bars touching certain price level within a day. And when we do this, we can get very interesting perspective of what is happening. Ake? และเราครับไม่สามารถที่จะใช้นะครับตัวอย่าง 1,000 วันอย่างเดียวนะครับแต่เราสามารถที่จะนับจำนวนแท่งเทียนภายในวันได้นะครับหรือว่าอีกในหนึ่งเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะคำนวณจำนวนแท่งเทียนที่แตะระดับราคาที่แน่นอนราคาใดราคาหนึ่งได้เนี่ยนะครับซึ่งถ้าเราสามารถทำแบบนั้นได้เราจะ
เห็นมุมมองที่น่าสนใจที่กำลังเกิดขึ้นได้ในตลาดนะครับ Stan Just a minute. Normally, there are two ways of building a profile. First is a classical method, which I will share with you in this webinar. It is built from letters, which are called TPOs. It is abbreviation for time, price, opportunity. TPO is a letter which indicates a certain time period within a day. Ake? นะครับต่อไปเรามาดู Market Profile เนื้อหาถัดไปนะครับปกติแล้วเรามีวิธีการสร้างตัว Market Profile นี้อยู่2วิธีนะครับวิธีแรกเป็นวิธีที่ผมจะแชร์ให้กับทุกคนนะครับในสัมมนาออนไลน์ในวันนี้มันคือการสร้างโปรไฟล์จากตัวอักษรที่เรียกว่าเป็น TPO นะครับซึ่งย่อมาจากคำว่า Time Price Opportunity นะครับตัว TPO ตัวนี้เป็นตัวอักษรที่แสดงถึงช่วงเวลาที่แน่นอนภายในวันของตลาดนะครับ Stan Each day starts with O, which means opening. Then we can see A period. Every price traded in A period is indicated in a profile. For example, if there has been wide range in the A period, we will see elongated column of A letters consisting of A letters. Ake? ในแต่ละวันนะครับตัวโปรไฟล์จะเริ่มต้นด้วยอักษรตัว O นะครับซึ่งหมายถึงว่า opening หรือว่าราคาเปิดนะครับหลังจากนั้นเราจะเห็นช่วงของตัวอักษร A ที่แสดงในโปรไฟล์นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการซื้อขายยกตัวอย่างถ้าช่วง A กว้างนะครับเราจะเห็นคอลัมน์ที่เป็นแท่งยาวๆของตัวอักษร A ตัวนี้ในตัวโปรไฟล์นะครับ Stan Then let's imagine that at the first 30-minute period, price had reached 1.0526 level and reversed after that. We will not see this reverse. We will only see a range of the A period. Then we will see the range of the B period. Letter of the B period will be added to a vertical scale. It is not so easy to identify where A period was finished and B period had started. To be able to view this, we have to switch to candlestick chart. In my trading, I always watch profiles along with candlestick charts, just to be able to see the complete picture. Candlestick charts give me the perspective of destination of the market, while profile shows levels, areas, and other important information. Ake? ในสไลด์ตัวนี้นะครับเรามาดูกันลองนึกภาพตามนะครับในช่วง30นาทีแรกนะครับราคาเคลื่อนที่ไปแตะที่ระดับ 1.0526 นะครับแล้วก็กลับตัวหลังจากนั้นนะครับเราจะไม่เห็นการกลับตัวของราคาในครั้งนี้นะครับเราจะเห็นแค่ช่วงของตัวอักษร A แค่นั้นเองนะครับจากนั้นเราจะเห็นช่วงของตัวอักษร B ซึ่งตัวอักษร B นี้จะถูกเพิ่มเข้ามาในแนวตั้งของตัวโปรไฟล์นะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะระบุว่าตัวอักษร A เนี่ยจะสิ้นสุดที่ไหนแล้วก็ตัวอักษร B เนี่ยจะเริ่มต้นตรงไหนนะครับเพื่อให้มองเห็นภาพที่ชัดขึ้นเราจะต้องทำการปรับเปลี่ยนกราฟให้เป็นกราฟแท่งเทียนนะครับซึ่งในการเทรดของผมเนี่ยผมจะดูตัวโปรไฟล์ตัวนี้ร่วมกับกราฟแท่งเทียนเสมอนะครับเพื่อทำให้เห็นภาพที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับตัวกราฟแท่งเทียนจะทำให้ผมเห็นมุมนะครับอีกมุมหนึ่งของเป้าหมายตลาดนะครับที่เกิดขึ้นในขณะที่ตัว Market Profile เนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงระดับถึงพื้นที่หรือว่าข้อมูลสำคัญอื่นๆในตลาดนะครับ Stan On this slide you see how market profile really looks like. When we see indicator TPO chart for MT4 trading platform, we have the profile looking like this. First of all, we have value area. Value area is a blue rectangle that aggregates 70% of data or 70% of letters which market profile consists from. Remember that each letter represents 30-minute time period. A ในสไลด์ตัวนี้เรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาของตัว Market Profile เป็นยังไงนะครับเมื่อเราใช้ตัว Indicator ตัว TPO นะครับในกราฟของตัว MT4 นะครับเราก็จะได้หน้าตาของตัว Market Profile เป็นดังภาพที่เราเห็นนะครับอันดับแรกเนี่ยเรามีพื้นที่ของตัวเลขแสดงค่าหรือว่าตัว Value Area ตรงนี้นะครับซึ่งพื้นที่ของตัวเลขแสดงค่าตรงนี้จะเป็นแสดงด้วยกรอบสีน้ำเงินนะครับจะมีกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินตรงกลางสีน้ำเงินเข้มนะครับซึ่งตัวกรอบสีน้ำเงินตัวนี้จะรวบรวมข้อมูล 70% ของตลาดนะครับหรือว่า 70% ของตัวอักษรที่ประกอบขึ้นเป็นตัว Market Profile จะอยู่ในตัวกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับซึ่งแต่ละตัวอักษรนั้นจะแสดงผลมาจาก Time Frame 30 นาทีนะครับ Stan Secondly, it is point of control which is considered to be the fairest price to do business for the given
This particular example shows normal day or a day with 1 point of control, but sometimes they can have up to 3 points of control or even more. When traders start learning to trade with the profile, they pay too much attention to levels such as point of control, value area high or value area low, but market profile is not a crystal ball. It doesn't give you any trading signals. It doesn't tell you where to buy or where to sell. It's just the framework for analyzing the market. Well, sometimes you can place your trades on point of control or even value area high or value area low, but it must not be too mechanical. We are talking about trading, and trading is not a mechanical approach to decision-making process. It is a discretionary approach which includes being aware of analytical context or market conditions and many other things. ในลำดับถัดไปนะครับมันก็คือจุดในการควบคุมนะครับหรือว่าในตัวกราฟสไลด์เนี่ยจะเป็น point of control นะครับซึ่งเป็นจุดที่ราคายุติธรรมที่สุดนะครับในการที่เราจะเทรดในวันนั้นนะครับจากตัวอย่างนี้จะเห็นได้ว่านะครับมันเป็นตัวอย่างของวันปกติที่มีจุด point of control นี่เพียงจุดเดียวนะครับแต่บางครั้งเนี่ยภายในวันอาจจะมีจุด point of control นี้ถึง3จุดหรือว่ามากกว่านั้นนะครับเมื่อเทรดเดอร์เรียนรู้ที่จะเทรดด้วยวิธีการใช้ตัว market profile นี้นะครับพวกเขาจะให้ความสนใจกับระดับของจุดควบคุมนะครับพื้นที่ของตัวเลขแสดงค่านะครับตัว value area นะครับทั้งฝั่ง high แล้วก็ฝั่ง low นะครับแล้วก็ตัว market profile ตรงนี้นะครับไม่สามารถที่จะให้สัญญาณเทรดแก่เราได้นะครับมันไม่ได้บอกว่าจุดไหนจะเป็นจุดที่คุณต้องเข้า buy จุดไหนที่เป็นจุดที่คุณจะต้องเข้า sell นะครับมันเป็นแค่ภาพโครงของการวิเคราะห์ตลาดแค่นั้นเองนะครับดังนั้นบางครั้งคุณสามารถที่จะเทรดนะครับบน point of control ก็ได้นะครับหรือแม้แต่จุดที่เป็นพื้นที่ของตัว value high หรือว่า low นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเรากำลังพูดถึงการเทรดนะครับซึ่งการเทรดมันไม่ใช่อะไรที่ตรงไปตรงมาแบบนั้นนะครับมันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการในการคิดและการตัดสินใจที่จะต้องวิเคราะห์ร่วมกับบริบทของตลาดณเวลานั้นแล้วก็ปัจจัยอื่นๆอีกมากมายนะครับ Stan Yet before talking about any strategies or methods with the market profile, we have to talk about profile building blocks. And the last but not least is spike. Spike is the single print area located at extreme points of the profile. And I haven't included one more component which is very important. It may be called minor development area, which is a single print area located inside of the profile. Later on, we will talk about how to use all those references in trading. Okay? แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกลยุทธ์หรือว่าวิธีการในการใช้งานตัว Market Profile ตรงนี้นะครับเรามาพูดถึงการสร้างตัว Blocks ของตัว Market Profile กันก่อนนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Spike นะครับตัว Spike ก็คือเป็นจุดของพื้นที่ที่สูงหรือว่าต่ำที่สุดของตัว Profile นะครับเหมือนกันในตัวสไลด์นะครับตัว Spike จะอยู่ข้างล่างแล้วก็อยู่ข้างบนสุดนะครับแล้วก็ผมยังไม่ได้พูดถึงสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าเป็น Minor Development นะครับหรือว่าเป็นพื้นที่รองที่ซ่อนอยู่ในตัวพื้นที่สีน้ำเงินอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งจะปรากฏอยู่ในโปรไฟล์นะครับหลังจากนี้เราจะพูดถึงรายละเอียดการใช้งานของสิ่งที่พูดมาทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ Stan Now let's start with quite simple things and move on to more complicated things. First of all, in trading, we have to distinguish value from price, or signal from the noise. When we use conventional chart like candlestick or bar chart, we can use some substitute of value like moving average, but it is not very reliable, yet the principle is pretty much the same. Ake? ต่อไปเรามาเริ่มเรื่องที่ซับซ้อนนะครับขึ้นมาบ้างนะครับอันดับแรกในการเทรดเนี่ยเราจะต้องแยกนะครับตัวค่าของตัวเลขเนี่ยออกจากราคาที่เราเห็นนะครับหรือว่าแยกสัญญาณเทรดออกจากตัว noise หรือว่าสัญญาณรบกวนในตลาดนะครับเมื่อเราใช้กราฟแท่งเทียนปกติทั่วไปเราสามารถใช้ indicator หรือว่าตัวแสดงผลแทนนะครับยกตัวอย่างเช่นตัว moving average ได้เหมือนกันนะครับแต่แน่นอนว่ามันไม่มีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับ Stan To see the real trend in the market, we want to see how value is moving, not just price. Price is always moving back and forth, and the amount of conflicting information can be overwhelming. To filter this information, traders often use indicators, which create continuous curve that is always moving somewhere. Well, in this example, market profile is also an indicator, but it shows you separate value areas for each day. Thus, we can analyze each day in relationship with the previous day. Ake?
ในการมองแนวโน้มจริงๆที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับคุณจะต้องดูการเคลื่อนที่ของค่าตัวเลขนะครับไม่ใช่ราคานะครับราคามักจะเคลื่อนที่กลับไปกลับมานะครับทำให้เราถูกครอบงำด้วยข้อมูลที่มันขัดแย้งกันนะครับในการกรองข้อมูลเหล่านี้นะครับเทรดเดอร์ส่วนใหญ่มักจะใช้ตัวอินดิเคเตอร์ที่สร้างเส้นโค้งต่อเนื่องกันแล้วก็เคลื่อนที่ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับแต่ในตัวอย่างตัวนี้ Market Profile นี่ก็คือตัวอินดิเคเตอร์เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะแสดงค่าตัวเลขที่แยกกันในแต่ละวันดังนั้นเราสามารถที่จะวิเคราะห์ราคาในแต่ละวันนะครับว่ามีความสัมพันธ์เทียบกับวันก่อนหน้ายังไงบ้างนะครับ Stan As I have said, it is very basic and simple observation. It is not an edge yet. But it is the first thing that you can see watching the profile. And here we have a couple of important nuances. Value areas can overlap each other. In this case, market is trending, but also it shows signs of balance. The more overlapping days we see, the more balanced market is. If you see that value area of 2 or 3 consecutive days don't overlap, it might be a sign of young, emerging trend. When you combine this observation with your technical analysis, you may confirm your hypothesis. Ake? ที่ผมกล่าวก่อนหน้านี้นะครับว่ามันมีข้อสังเกตพื้นฐานง่ายๆนะครับมันเป็นสิ่งแรกที่เราสามารถมองเห็นเมื่อสังเกตที่ตัว Market Profile นะครับและตอนนี้เราก็เห็นข้อมูลสำคัญนะครับมันก็มีพื้นที่ของตัว value ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับซ้อนทับกันอยู่นะครับในกรณีนี้ตลาดกำลังมีแนวโน้มนะครับแต่มันแสดงถึงสัญญาณของ balance ที่เกิดขึ้นในตลาดหรือว่าสมดุลที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับยิ่งมีการทับซ้อนกันมากเท่าไหร่นะครับเราจะยิ่งเห็นความสมดุลของตลาดมากขึ้นเท่านั้นนะครับถ้าคุณเห็นพื้นที่ของตัว value นะครับในช่วง 2-3 วันติดต่อกันนะครับโดยที่ไม่มีการทับซ้อนกันเลยเนี่ยนะครับมันเป็นไปได้ที่จะแสดงถึงตลาดกำลังมีแนวโน้มนะครับหากคุณใช้วิธีการนี้ร่วมกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคของคุณมันจะช่วยในการยืนยันสมมติฐานในการเทรดของเราได้นะครับ Stan Value areas aggregate into areas of balance. To see whether breakout was real or fake, we want to see the gap between 2 areas of consolidation. From the example on this slide, you might see that real trading ranges overlap, but areas of balance built with the help of the market profile don't overlap, and they show you real levels of rejection. If you think that once price breaks out from a range, it is going to find support and break this extreme, it doesn't work very good because there is too much noise here. But if you filter this information with the market profile, you see real borders of areas of consolidation. It changes your view of important levels and allows you to make much more accurate trades. Ake? จากสไลด์ตรงนี้นะครับพื้นที่ของตัว value นะครับรวมตัวกันในพื้นที่ของความสมดุลนะครับก็คือเป็น area of balance นะครับเป็นกรอบสีแดงตรงนั้นนะครับในการที่เราจะดูว่าราคามีการทะลุหลอกหรือไม่นะครับเราจะต้องดูที่ช่องว่างระหว่าง2พื้นที่ที่มีการรวมตัวกันนะครับจากตัวอย่างในสไลด์คุณจะเห็นว่ามีพื้นที่การเทรดนะครับซ้อนทับกันอยู่แต่พื้นที่ของความสมดุลของตัว Market Profile นั้นไม่ได้ซ้อนทับกันนะครับและมันแสดงถึงระดับราคาที่มีการผ่านไปจริงๆหรือว่าระดับที่เป็น reject level ตรงนั้นนะครับถ้าคุณคิดว่าเมื่อราคาเบรกจากระดับของราคาไปแล้วราคาจะวิ่งนะครับเข้าหาแนวรับแล้วก็ทะลุไปเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับวิธีการแบบนี้เพราะว่ามันจะเกิด noise มากเกินไปในบริเวณนั้นนะครับแต่ถ้าคุณกรองข้อมูลด้วยการใช้ตัว Market Profile เนี่ยคุณจะเห็นกรอบของพื้นที่จริงๆนะครับของการรวมตัวกันนะครับมันจะเปลี่ยนมุมมองของระดับราคาที่สำคัญให้แก่เรานะครับและทำให้เราเทรดได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ Stan For example, on this slide shown here, you see that we have 2 levels here. One level is aligned with previous extreme, and the second level is aligned with the market profile. To build this level, I use value area high taken from the previous day. It is the highest value area high for the previous period of consolidation. That's the way you can build levels and optimize your trade location. Ake? มาที่ตัวอย่างในสไลด์ตรงนี้นะครับคุณจะเห็นว่าเรามีเส้นอยู่2ระดับนะครับเส้นแรกเป็นระดับของราคาที่สูงที่สุดที่ผ่านมานะครับส่วนอีกเส้นเป็นระดับของ Market Profile นะครับในการสร้างเส้นนี้ผมอ้างอิงระดับพื้นที่ของตัวเลขนะครับหรือว่าตัว value area ที่สูงที่สุดจากวันที่ผ่านมาซึ่งคุณสามารถสร้างรายละเอียดของระดับราคาได้มากกว่านี้นะครับเพื่อหาตำแหน่งในการเทรดที่เหมาะสมของคุณได้
นะครับ stand There are numerous ways to employ a market profile, yet I'd like to tell you about one more instrument. I will drop you a link to this instrument, to the indicator which I use here at the end of this webinar. Ake? ยังมีวิธีการใช้งานตัว market profile อีกหลายวิธีนะครับแต่ว่าผมจะบอกเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งในการใช้งานนะครับแล้วก็ผมจะให้ลิงก์ของ indicator ที่ผมใช้นี้ให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งหลังจากจบงานสัมมนาวันนี้นะครับ stand Another trading instrument which looks almost like market profile is volume profile. When we talk about volume and application to Forex market, we assume that since there is no centralized exchange for spot Forex, there is no reliable source for volumes. Ake. ต่อไปเรามาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ volume profile หรือว่าเป็นโปรไฟล์ของปริมาณการซื้อขายนะครับเครื่องมือตัวนี้นะครับที่เราจะพูดถึงมันมีลักษณะคล้ายๆกับ market profile นะครับนั่นก็คือตัว volume profile ตรงนี้นะครับเมื่อเราพูดถึงตัว volume ในตลาด Forex นะครับเราสามารถที่จะสันนิษฐานได้เลยว่าตลาด Forex มันไม่มีศูนย์กลางในการซื้อขายนะครับหรือว่าเป็นตลาดแบบ over the counter นะครับดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือจริงๆของปริมาณการซื้อขายนะครับ stand Therefore, if we want to analyze volume, we have to take it from CME or Chicago Mercantile Exchange, which provides information about volume and open interest for major currency futures. I use here a special indicator which fits volume from the futures market to the chart of spot market. Number of contracts traded near each level is shown here in the form of a distribution. Ake? ดังนั้นนะครับถ้าเราต้องการที่จะวิเคราะห์ volume หรือว่าปริมาณการซื้อขายในตลาด Forex นะครับเราจะต้องเอามาจากตลาดซื้อขายล่วงหน้าของชิคาโกนะครับหรือว่าตัว CME นะครับซึ่งจะให้ข้อมูลของปริมาณการซื้อขายแล้วก็ปริมาณของสถานะคงค้างของสัญญาในตลาดฟิวเจอร์ของค่าเงินนะครับผมใช้อินดิเคเตอร์พิเศษตัวนี้จากตลาดฟิวเจอร์นะครับเข้ามาใส่ในกราฟของตลาดสปอตนะครับเช่นตลาด Forex ที่เราจะเทรดกันนะครับจำนวนสัญญาที่ซื้อขายไปแล้วก็จะแสดงเป็นระดับในกราฟในรูปแบบของการกระจายข้อมูลนะครับ stand Just like for market profile, there are numerous ways to employ volume profile. Yet in this webinar, I want to focus on two most important things, so-called high volume nodes and low volume nodes. High volume node is represented in the form of a convex, and low volume node is represented in the form of a concavity. You can build volume profile for the single day, but I prefer to build composite weekly profiles to aggregate all weekly data. Ake? คล้ายๆกับตัว market profile นะครับเราจะมีวิธีการหลายแบบที่เราจะใช้งานตัว volume profile นะครับแต่ในงานสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้ผมอยากจะโฟกัสไปที่ข้อมูลที่สำคัญ2 สิ่งนะครับก็คือตัว high volume node แล้วก็ตัว low volume node นะครับตัว node เนี่ยถ้าแปลตามตัวมันหมายถึงปมนะครับหรือว่าตัวข้อมูล volume ที่มันขมวดกันนะครับดังนั้นตัว high volume node เนี่ยจะแสดงในรูปของกราฟที่นูนโค้งออกนะครับที่เป็นกรอบใหญ่ด้านบนนะครับส่วนตัว low volume node เนี่ยจะแสดงในรูปแบบของกราฟที่โค้งเว้าเข้าไปเล็กๆในภาพนะครับคุณสามารถสร้าง volume profile สำหรับตลาดในแต่ละวันได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบที่จะสร้าง volume profile ของข้อมูลรายสัปดาห์มากกว่านะครับ stand Very briefly, if you want to avoid being whipsawed while planning a trade, you should avoid high volume nodes. There are areas on the chart where prices would rather rotate than move immediately in the direction of your trade. Ake? มีหลักการง่ายๆเพิ่มเติมนะครับถ้าคุณต้องการที่จะหลีกเลี่ยงตลาดที่มีโอกาสทำให้เกิดวิปซอนะครับวิปซอก็คือตลาดที่มีลักษณะเป็นฟันปลานะครับก็คือราคาเนี่ยจะมีการสวิงสูงนะครับจนมาชน stop loss บ่อยๆของเรานะครับซึ่งถ้าเราต้องการที่จะหลีกเลี่ยงในตลาดในลักษณะแบบนี้เราจะต้องหลีกเลี่ยงการเทรดในช่วงที่เป็น high volume node นะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ราคามีการสวิงหรือว่ามีการหมุนมากกว่าที่จะมีการเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวนะครับ stand Compare two levels. One is located right in the center of the range. The other is closer to the upper side of this range. How do you think? Which level will serve better as the trade location? Of course, it is the one which has accumulated less volume. It will be easier for the market to pull back from this level. Ake? ในสไลด์ตรงนี้นะครับเปรียบเทียบ2ระดับในกราฟ
ที่เราเห็นนะครับระดับแรกจะอยู่ช่วงกลางของโปรไฟล์นะครับส่วนอีกระดับหนึ่งเนี่ยจะอยู่ค่อนไปทางด้านบนของตัวโปรไฟล์นะครับคุณคิดว่าระดับไหนน่าจะเป็นจุดที่ดีในการเข้าเทรดมากกว่านะครับแน่นอนครับต้องเป็นจุดที่มีปริมาณสะสมตัววอลุ่มน้อยกว่าซึ่งมันจะเป็นจุดที่ราคาจะดีดกลับจากระดับนี้ได้ง่ายกว่านะครับ Stan Low volume nodes can help you identify good trade locations for joining the trend in case market conditions are strongly trending. Market moves in an impulsive mode, then consolidates. Low volume nodes very clearly visualize empty levels on the chart, or in other words, levels not having accumulated much volume. Price will not necessarily touch this level, but when it comes close in the correctional phase, you can place your stop beyond this level. Ake? ในสไลด์ตรงนี้นะครับในตำแหน่งของตัว low volume node นะครับหรือว่าตัวที่จุดที่มีปริมาณการซื้อขายน้อยเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้เราหาจุดในการเข้าเทรดตามแนวโน้มได้เป็นอย่างดีนะครับในกรณีที่ตลาดมีการเคลื่อนที่แบบแนวโน้มชัดเจนก็คือตลาดมีการเคลื่อนที่ไปในทิศทางนะครับชัดเจนมากกว่าการพักตัวนะครับช่วงของตัว low volume node จะเป็นจุดที่เราเห็นระดับช่องว่างที่ชัดเจนในกราฟนะครับนั่นคือเป็นระดับที่มีปริมาณการเทรดสะสมไม่มากนักนะครับราคาไม่จำเป็นที่จะต้องมาทดสอบระดับนี้เสมอไปนะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่ราคาเคลื่อนที่นี้นะครับคุณก็สามารถที่จะวางจุด stop loss เหนือบริเวณนี้ไปหน่อยก็ได้นะครับ Stan Here is another example of market coming to the low volume node and giving you possible trade location for entry for the long side. Ake? สไลด์ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ราคาในตลาดเคลื่อนที่เข้ามาสู่บริเวณของตัว low volume node นะครับแล้วก็ให้จุดในการเข้าเทรดที่ดีใน order buy นะครับ Stan And again, you see market getting back to the low volume node of the previous week's composite profile. If you had idea of going long previously, if your big picture is good for entering the market on the long side, you could capture this pullback on a level shown here. Ake? จากตัวอย่างนี้นะครับคุณจะเห็นราคากลับมาที่บริเวณ low volume node นะครับจากโปรไฟล์ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เป็นจุดที่คุณสแตนวงกลมไว้นะครับตัวนั้นเป็นจุดว่างๆก็คือเป็นจุดของ low volume node ที่มีปริมาณการซื้อขายน้อยนะครับถ้าคุณวางแผนที่จะเข้าบายก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ตลาดในภาพนะครับส่งสัญญาณที่ดีในการเทรดนะครับที่เราจะเข้าบายคุณก็สามารถจะใช้ระดับนี้นะครับเป็นจุดในการกลับตัวของราคาเพื่อที่จะเข้าบายได้นะครับ Stan Now we are about to finish our webinar and start questions and answer session. If you have any questions concerning topics of today's webinar or any other trading topics, feel free to ask them and I will do my best to give you an answer. The more specific you are, the better answer you will get. Okay, so please. ครับตอนนี้เราก็ได้จบเนื้อหาของการสัมมนาออนไลน์แล้วนะครับเรากำลังจะเริ่มในส่วนของการถามตอบนะครับถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับหัวข้อในวันนี้หรือว่าหัวข้ออื่นๆที่เกี่ยวกับการเทรดนะครับสามารถถามได้นะครับคุณสแตนจะพยายามตอบให้ได้คำตอบที่ดีที่สุดแก่ทุกท่านนะครับซึ่งถ้ามีคำถามที่มีประโยชน์มากเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้คำตอบที่เป็นประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นนะครับคุณเคสครับค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเอกนะคะคำถามแรกนะคะจะเป็นเกี่ยวกับในส่วนของ Market Profile นะคะลูกค้าอยากจะทราบในส่วนของวิธีการใช้ Market Profile โดยละเอียดนะคะไม่แน่ใจว่าคุณสแตนมีคำแนะนำหรือว่ามีแหล่งข้อมูลให้ศึกษาเพิ่มเติมหรือไม่คะขอบคุณค่ะโอเคครับคุณเคสthe first question Stan the clients yes they're asking about the details of the how to apply the market profile and also details of how to apply the market profile. Okay. Well, it's a pretty big topic. The details how to apply the market profile. I suggest we were making webinar on this topic on English. Well, but let's get back to market profile. First of all, you need an indicator to build market profile. I call it TPO chart. There is an indicator that I can share with you. You can download it from my folder. I will share with you the link right away. So first of all, you will need, of course, you'll need an indicator. So here it is, and I will drop you the link in a chat.
Just a minute. I don't know what is happening with this platform. It doesn't allow to even open the chat. Well, Ake, I will drop you in the Skype, okay? Okay. You just copy paste this link and please share it with the audience because I don't know what is happening with GoToMeeting. So first of all, you need to build an indicator in your MT4 trading platform. Okay. Okay, please translate. โอเคนะครับขั้นตอนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องขออภัยด้วยพอดีคุณสแตนเนี่ยเปิดตัว MT4 ไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าขั้นตอนหลักๆเนี่ยก็คือ Okay, then you should you have several patterns of setups using market profile. Actually, it is not just a source of a patterns. It's just a way to view the market. For example, in this when we see a trend, the first thing that is very important whether value areas are overlapping or not. Here on this example on this chart, we see no overlap. We see no overlap. I don't remember what it was in the presentation. It is no overlap here. You see that it is a small gap between value areas. Also here you also have a small gap between value areas. It represents the strong trend. When you see the price, you don't see it very clearly. When you build market profile, you see it very clearly. You say, okay, the trend is probably strong. So I should not think about going against this trend, at least before it shows signs of reversal, sign of weakness. Please translate. โอเคผมขออธิบายต่อนะครับเมื่อกี้เรื่องการเซตอัพนะครับคือตัวเซตอัพเนี่ยเราจะต้องเอาข้อมูลไอ้ตัวที่เป็นอินดิเคเตอร์ที่ชื่อตัว TPO เนี่ยเข้าไปในฉากของตัว MT4 ก่อนนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะแชร์ตรงนี้นะครับไว้ที่ตัวหน้าเว็บไซต์หรือไม่ก็ที่หน้าตัว YouTube นะครับให้กับนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ในส่วนของการใช้งานนะครับคุณสแตนอธิบายสั้นๆว่านะครับหลังจากที่เราใส่ TPO ก็ไปในฉาก MT4 แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นเป็นตัวโปรไฟล์ที่เราเห็นนะครับทีนี้การใช้งานลักษณะคร่าวๆตัวนี้มันจะใช้ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีตรงที่เราจะดูตรงการโอเวอร์แลปของตัวโปรไฟล์นะครับจะสังเกตว่าในตัวสไลด์ตรงนี้นะครับถ้าตลาดเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่เป็นเทรนด์หรือว่าเป็นแนวโน้มชัดเจนเนี่ยตรงส่วนที่เป็นพื้นที่นะครับที่เป็นตัวเหลืองๆตัวนั้นนะครับมันจะไม่ทับซ้อนกันจะสังเกตว่า2ก้อนซ้ายมือเนี่ยมันซ้อนทับกันอยู่นะครับสังเกตว่าตลาดมันมีการเคลื่อนที่เป็นไซด์เวย์เล็กๆตรงนั้นนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยไอ้2ก้อนหลังขวามือเนี่ยสังเกตนะครับไอ้ตัวพื้นที่สีเหลืองๆมันดรอปลงมาก็คือมันไม่ได้โอเวอร์แลปกันเยอะนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเราเจอตัว Market Profile อย่างนี้ตอนที่เราใช้อินดิเคเตอร์ตัวนี้เข้าไปเนี่ยเราก็สามารถจะคาดการเทรนด์ของตัวราคาช่วงนั้นได้ว่าราคากำลังเกิดเทรนด์หรือว่าแนวโน้มชัดเจนนะครับโอเคไหมครับ I will continue. Okay, so imagine different situation when also market is going down, but value areas also are going down, but they are overlapping each other. They are overlapping each other just like I have drawn here. So it is an indication of trending market, but with a rotational component, with a range-bound component. It means that whenever you enter a trade here, or wherever you enter a trade here, you might be stopped out pretty quickly because the rotational factor of the market is pretty strong. So it is trending, but it is very rotational. So in this case, you may say, okay, this trend can reverse anytime, at any minute, regardless of its previous destination. So it's pretty dangerous to work in the direction of this trend at low price, for example, at the edge of the price section. Okay. โอเคมีอธิบายเพิ่มเติมนะครับก็คือรูปตัวโปรไฟล์สีเหลืองๆเป็นตัวอย่างนะครับที่คุณสแตนอธิบายก็คือว่าถ้าเราเจอลักษณะตลาดยกตัวอย่างนะครับที่มันสร้างตัว Market Profile เนี่ยในลักษณะที่มีการปรับตัวลงนะครับก็คือว่าตลาดเนี่ยมันเหมือนกับจะมีเทรนด์ชัดเจนเพราะว่ามันมีการเคลื่อนที่ปรับตัวลงเป็นเทรนด์ขาลงนะครับแต่จะสังเกตว่ามันค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ที่โอเวอร์แลปกันเยอะนะครับในลักษณะอย่างนี้คุณสแตนแนะนำว่าตลาดมีโอกาสที่จะนะครับเคลื่อนที่หรือว่ามีการกลับตัวตลอดเวลานั่นหมายถึงว่าตลาดเนี่ยเหมือนกับจะมี
แนวโน้มนะครับแต่ว่าถ้ามันโอเวอร์แลปกันเยอะขนาดนี้ถ้าเราต้องการที่จะเข้าออเดอร์หรือว่าเข้าเทรดช่วงนี้นะครับเราอาจจะต้องตั้ง stop loss นะครับที่แคบนะครับที่แคบลงเพราะว่าราคามันมีโอกาสที่จะดีดตัวได้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าถ้าตลาดมันสร้างตัวโปรไฟล์ที่มันไม่โอเวอร์แลปกันแบบนี้ครับคือมันแยกกันชัดเจนแบบ2ก้อนขวามือตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าใจได้ว่ามันเป็นเทรนด์ชัดเจนมากกว่าดังนั้นถ้ามีการโอเวอร์แลปกันนะครับยิ่งโอเวอร์แลปเยอะเนี่ยตลาดมันจะมีการเคลื่อนที่แบบหมุนหรือว่าเป็น rotational มากกว่าดังนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าออเดอร์จะต้องระวังในเรื่องของการตั้ง stop loss ด้วยนะครับโอเคไหมครับคุณเคสThere's another application that has shown you here is ability to build consolidation areas. When you have just price chart, you have highest value of this trading range, you have lowest value of this trading range, and that's it. But when you try to build a trading range using value areas, using logic of the value, you much more clearly see the real borders of this trading range. So in this case, you might even capture a pullback, the real pullback, so you see a real level, so you may plan your trades accordingly. You filter the noise. You filter some noise or some irrelevant information, which is those highs, which is those lows. So you just filter this information and exclude from your analysis. Okay. โอเคนะครับอันนี้คุณสแตนอธิบายเพิ่มเติมอีกสไลด์หนึ่งนะครับที่เราผ่านมาแล้วนะครับในกรณีที่เราใช้ตัว Market Profile เนี่ยนะครับถ้าเราสามารถมองภาพใหญ่ของตลาดและเรามองเห็นตัวโปรไฟล์เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนที่อยู่ในกรอบหรือว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันจะสังเกตว่าไอ้กรอบซ้ายมือเนี่ยนะครับมันก็เป็นพื้นที่ของกรอบของไอ้ตัว Market Profile อีกก้อนหนึ่งนะครับส่วนตัวสี่เหลี่ยมขวามือด้านบนที่ชิปขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นตัวพื้นที่ของตัว Market Profile อีกก้อนหนึ่งซึ่งถ้าเราสามารถที่จะแยกนะครับพื้นที่เนี่ยนะครับออกเป็นกลุ่มๆเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นระดับของราคาชัดเจนมากขึ้นนะครับจะสังเกตว่าตัว reject level ตัวเนี้ยข้างล่างตัวเนี้ยนะครับมันเป็นระดับที่แยกระหว่างกลุ่มแรกกับกลุ่มที่2ชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัว level ตัวเนี้ยนะครับในการตัดสินใจในการเข้าเทรดนะครับอย่างเช่นว่าถ้าราคามันมีการเคลื่อนที่ทะลุแนวตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเมื่อราคามันกลับเข้ามาทดสอบตรงนี้ราคาก็อาจจะมีการดีดกลับก็ได้นะครับซึ่งเหมือนกับว่าตัวระดับของกรอบที่มันเชื่อมกันเนี่ยมันจะเป็นระดับที่มีนัยสำคัญนะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะใช้จุดนะครับของกรอบราคาที่มันแยกกันเนี่ยเป็นจุดในการเข้าเทรดได้นะครับจากตัว Market Profile โอเคไหมครับ It's a very huge topic actually, and it requires the set of webinars. Well, I was using Market Profile for years, and there are easy ways or simple ways to use the Market Profile, and also there are complicated ways to use Market Profile, just like any price chart or any type of chart. So you can use something simple and you can use something more complicated. Well, of course, we are not going to cover all aspects of trading with Market Profile in 5 minutes, Q&A session. So if you are really interested in this topic, well, what you can do, you can read a book of Jim Dalton, which is called Markets in Profile. It is called Markets in Profile. So you can pick this book on Amazon or somewhere here and just read this book. It helps really to understand what it is all about, how to use it in your trading. Or we can do webinars on this topic because it is really the topic that I really like, or I was using this. It's really my favorite instrument. Okay. Okay, Stan. Thank you. คุณสแตนอธิบายเพิ่มเติมนะครับตัว Market Profile ตัวเนี้ยมันเป็น tools หรือว่าเป็นเครื่องมือที่คุณสแตนชอบใช้มากๆนะครับคุณสแตนใช้มาประมาณ1 ปีแล้วนะครับที่ช่วยในการวิเคราะห์ในการเทรดทีนี้ในส่วนของตัวดีเทลทั้งหมดเนี่ยของเนื้อหาของตัว Market Profile เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับเราสามารถที่จะจัดตัวเว็บบินาร์เป็นเรื่องของ Market Profile ได้อีกเรื่องนึงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเนื่องจากเวลามันค่อนข้างจำกัดนะครับคุณสแตนก็แนะนำว่าถ้าต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปอ่านหนังสือของนักเขียนที่ชื่อจิมดอลตันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอรายละเอียดกับทางคุณสแตนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะแชร์ให้นักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคไหมครับ Okay, one thing more, okay?
one thing more about volume profile. So I'm using here a special indicator from website clusterdelta.com. It is a Russian website created by Russian software developers. I thought actually that it is available also for English audience. It is not yet available for English audience, so I apologize for that. But well, there are other solutions as well to build volume profile with Forex charts. Well, what you can do, you can use Google, use search engine, and search for volume profile for currency futures, for example, volume profile for currency futures. And there are several platforms like Market Delta, Window Trader, and other platforms, or even online platforms that which can help you build volume profile. But of course, it is very convenient to use it in MT4 if it is your main platform which you work on. Well, I think that I will do my best. I will do my best to share this tool with also Thai audience and other guys, other fellow traders. I will do my best to make this tool available for other users of MT4 trading platform. But for now, it is yet unavailable. That's the way it is. Okay. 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 คุณสแตนขออธิบายตัว volume profile ไปเลยนะครับคือจริงๆณตอนนี้ตัว volume profile เนี่ยถ้าจะพูดถึงการใช้งานนะครับการดาวน์โหลดอะไรต่างๆเข้ามาใช้ใส่ในตัว MT4 platform เนี่ยนะครับคุณสแตนเอามาจากตัวเว็บไซต์ที่ชื่อว่า clusterdelta.com นะครับที่อยู่ด้านล่างของตัวสไลด์นะครับแต่เนื่องจากปัญหาตอนนี้ก็คือว่าตัวเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ develop ขึ้นมาเนี่ยสำหรับในเวอร์ชันที่เป็นภาษารัสเซียอย่างเดียวนะครับภาษาอังกฤษที่ว่ายังไม่มีดังนั้นเนี่ยนะครับตัวข้อมูลที่เราสามารถที่จะหาได้นอกเหนือจากเว็บไซต์ตรงนี้คุณสแตนแนะนำว่าเราสามารถที่จะ search ตัว Google ก็ได้นะครับโดยเราสามารถที่จะ search คำว่าvolume profile for currency future นะครับก็คือว่าตัวเนี้ยถ้าเรา search เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดของการใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับนอกเหนือจากการใช้ MT4 ด้วยนะครับคือจริงๆแพลตฟอร์มในการเทรด Forex เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะ MT4 มันจะมีเกี่ยวกับแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับถ้าต้องการข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับ volume profile ณตอนนี้นะครับสามารถ search Google ได้นะครับแต่ว่าคุณสแตนอธิบายเพิ่มเติมเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวคุณสแตนจะพยายามหาข้อมูลให้เยอะที่สุดนะครับมาแชร์ให้เราอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเราจะใช้ตัว volume profile ตัวเนี้ยกับตัว MT4 เนี่ยเราจะเอาข้อมูลมาจากแหล่งไหนนะครับเดี๋ยวจะแชร์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Yes, Dan. Yeah, just one thing more. Okay, one thing more. We don't want here to trade futures. We use them only for the sake of analysis. We trade Forex, which is more flexible, and it allows to employ high leverage. It has flexibility. But to have real volumes, we analyze futures. So analyzing futures market, we trade on the Forex market, which is a spot market. That's the way it is. Okay, please translate. โอเคอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับจะสังเกตว่าตัววอลลุ่มเนี่ยในตลาด Forex เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่หาวอลลุ่มจริงๆของการเทรดมากๆอย่างที่คุณสแตนอธิบายนะครับว่าตลาด Forex เนี่ยมันเป็น over the counter นะคือมันไม่ได้มีตัวเซ็นเตอร์ไม่ได้มีตลาดกลางดังนั้นข้อมูลของตัววอลลุ่มในการซื้อขายจริงๆเนี่ยเราจะต้องเอามาจากตลาดฟิวเจอร์นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปเทรดฟิวเจอร์นะครับของ currency ด้วยนะก็คือว่าเราแค่เอาตัวข้อมูลของวอลลุ่มนะมาใช้ในการเทรดของตลาด Forex นะครับซึ่งตลาด Forex เนี่ยถือว่าเป็นตลาดแบบ Spot นะครับตลาดสปอตเนี่ยต่างจากตลาดฟิวเจอร์ยังไงนะครับผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคือถ้าเป็นตลาดฟิวเจอร์เนี่ยมันเป็นตลาดซื้อขายนะครับล่วงหน้านะครับซึ่งที่อเมริกาเนี่ยเขาใช้ค่าเงินตัว currency เนี่ยมาเทรดฟิวเจอร์ด้วยนะครับไม่ใช่ Forex อย่างเดียวคือฟิวเจอร์เนี่ยมันจะทำการซื้อขายแล้วก็ชำระราคาเนี่ยนะครับมีอายุสัญญานะครับแต่ว่าถ้าเป็นของสปอตเนี่ยหรือว่าตลาด Forex เนี่ยสปอตมันหมายถึงจุดนะครับหรือว่าทันทีนะครับมันเป็นตลาดที่ทำการซื้อขายแล้วก็ชำระราคาทันทีณตอนนั้นนะครับจะสังเกตว่าเวลาเรา buy เรา sell เนี่ยกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือนะครับเกิดขึ้นณตอนนั้นเลยนะครับเราก็เรียกว่าตลาดสปอตนะครับโดยสรุปก็คือเราจะใช้ข้อมูลนะครับตัววอลลุ่มเนี่ยจากตลาดฟิวเจอร์นะครับมาใช้ประโยชน์ในการเทรด Forex นั่นเองนะครับโอเคไหมครับ Okay, any more questions?
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเอกคือเราค่อนข้างที่จะมีหลายคำถามนะคะเกี่ยวกับในส่วนของ Market Profile นะคะแค่ขอเลือกมา2คำถามนะคะจากในส่วนของคุณปรวัตรสอบถามว่าจริงๆแล้วในส่วนของ Market Profile เนี่ยจะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนนิดนึงนะคะในการวิเคราะห์คุณปรวัตรสอบถามว่าแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยในส่วนของ Market Profile เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่ทำการเทรดรายวันหรือเปล่านะคะในมุมมองของคุณสแตนโอเคครับ Okay, Stan, that is next questions. The clients asking about the market profile again, because of the how to say the method and also the analysis of this method looks so complicated. So they just asking, is that this market profile is suitable for the day trade also or short-term trade also? Yes, exactly. Absolutely. It is suitable for short-term trader. It looks complicated. It looks complicated because first it is unfamiliar. What is unfamiliar seems complicated to us. All you have to do is, to install market profile into your trading terminal and just to see what happens, just to observe maybe 1, 2, 3 months and see what happens. And when I first started to employ market profile, I was just observing what is happening. And you see, when you always see price and value, when you distinguish price from value, when you visualize it in a convenient mode, you start sort of rewiring your brain. Your thinking is starting to change, And also you start to see real levels, real areas, relevant levels, which you can use for building your trades for trade locations. So you might use some reference points, or you might not use any reference point. You might just observe and see what happens. You see where the market is going, And there are, I have said, numerous ways. There are simple ways and there are complicated ways. You can use it simple, or you may use it in a complicated mode. The choice is up to you. Egg. And also we can use for the short-term trade, right? Yes, for the short-term trade, of course. Well, what I was showing you so far in the previous slide, for example, it is a short-term trade. It's not a long-term trade. You see how it works. We identify a level. We establish a trade with with not so distant stop here. We go with this trade, 1 or 2 days. It is not a long-term trade. It is short-term trade. But to do so, of course, you need to know where to enter your position, where to place your stop, and market profile helps you to really identify good levels or relevant levels for that. Okay. Okay, thank you. คุณสแตนอธิบายอย่างนี้นะครับคือเข้าใจคำถามนะครับว่าเข้าใจคนใช้งานด้วยก็คือตอนแรกเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างที่จะยุ่งยากในการทำความเข้าใจนะครับแต่ว่าคุณสแตนแนะนำอย่างนี้ว่าให้ลองติดตั้งเข้าไปก่อนนะครับไอตัว Market Profile ตัวนี้ลองติดตั้งเข้าไปโดยในกราฟ MT4 แล้วก็ให้ลองย้อนมองกลับไปนะครับตัวลักษณะของ Market Profile เนี่ยย้อนกลับไปประมาณ 2-3 เดือนนะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจมันนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัว Market Profile ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันบ่งบอกอะไรเราบ้างคือจริงๆ point ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจให้ได้ก่อนนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหม่ของเทรดเดอร์นะครับในเกี่ยวกับเรื่องตัว Market Profile ทีนี้ลิงก์ไปที่คำถามที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับว่าการใช้งานเนี่ยสามารถใช้ในการเทรดแบบ day trade หรือว่าเทรดสั้นได้หรือเปล่านะครับคุณสแตนก็ยืนยันว่าสามารถใช้ได้นะครับทุกวิธีการเทรดทุก time frame นะครับจะสังเกตว่าในตัวสไลด์ที่เป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นวิธีการเทรดแบบ short term นะครับก็คือปกติคุณสแตนจะใช้ time frame 30 นาทีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองเห็นตัวระดับของตัวเลเวลต่างๆที่เกิดขึ้นใน Market Profile เนี่ยเราก็สามารถที่จะหาจุดที่จะเข้าเทรดได้นะครับแม้แต่เล่นสั้นหรือว่าเล่นยาวเล่นแบบมีเทรนด์หรือว่าเล่นแบบช่วงสั้นๆการดีดกลับตัวของราคาเนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีการ Market Profile ได้แต่ว่า point เนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะต้องหาเลเวลหรือว่าหาระดับของราคาให้เจอก่อนนะครับว่าตัว Market Profile ที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันบอกตัวเลเวลของราคาตรงไหนนะครับเราก็ใช้จุดนั้นเป็นจุดในการเข้า
นะครับสรุปก็คือเราสามารถใช้เทรดใน time frame สั้นๆนะครับหรือว่าเล่นแบบ day trade ได้นะครับโอเคไหมครับคุณเคสมากค่ะฮัลโหลได้ยินด้วยครับผมโอเคได้ยินครับได้ยินนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นคำถามต่อเนื่องเกี่ยวกับที่คุณเอกแล้วก็คุณสแตนเนี่ยอธิบายให้ทราบเกี่ยวกับในส่วนของ point of control นะคะที่แจ้งมาว่าบางวันเนี่ย point of control เนี่ยจะมี1จุดบางวันก็จะมี3จุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้คุณเอกเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมนะคะโอเคครับ Stan, that is next questions. They asking about the point of control. Yeah. Okay. Can you explain more? How can we define the point of control? As you explained in the presentation, that some days we can find only one point of control, and some days we can find more. Yeah. Yeah. Point of control is the first price to do business, and it is the most tradable levels within the day. For example, the point of control is here. Also, it is here. It is here, and then it is here. You know. Well, sometimes there are 2 points of controls. Well, for US session, for example, when market is also trading a lot near some certain level, we can have up to 2 points of controls because we have several sessions: the Asian, European, and US session. Well, that's the way they move. Points of control, they are migrating from the upside to the downside. It is also important reference point for a trader using market profile. Okay. โอเคคุณสแตนอธิบายอย่างนี้นะครับตัว point of control เนี่ยนะครับจากตัวอย่างของสไลด์ตรงนี้จะสังเกตว่าให้เราสังเกตตรงตัว market profile นะครับที่มันสร้างเป็นรูปตัวอักษรที่มันเกาะกันที่เป็นตัวที่คุณสแตนทำเป็นระดับตรงนั้นนะครับคือตัว point of control เนี่ยจะสังเกตว่ามันเป็นจุดที่มีปริมาณหรือว่ามีการเทรดค่อนข้างเยอะนะครับจะสังเกตว่ามันมีตัวอักษรเนี่ยนะครับกระจุกตัวรวมกันอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้นะครับระดับตรงนั้นเนี่ยเป็นระดับของ point of control ได้ทีนี้นะครับถามว่าวันหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะเกิด point control ได้กี่จุดกี่วันเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็เกิดจากตัว time frame ที่เราเลือกนะครับจะสังเกตว่าตัวนี้ time frame น่าจะเป็น time frame 30 นาทีนะครับจะสังเกตว่าพอเป็น time frame 30 นาทีแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราใส่ตัว market profile เข้าไปเนี่ยเนื่องจาก time frame มัน time frame มันน้อยเนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดตัว market profile ได้หลายจุดนะครับพอเกิด market profile ได้หลายจุดเราก็สามารถที่จะหาตัว point of control ได้หลายจุดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว point of control ตรงเนี้ยก็คือเราไม่จำเป็นต้อง fix นะครับว่ามันจะต้องมีกี่จุดขึ้นไป 2-3 จุดขึ้นไปให้เราสังเกตลักษณะของตัวการก่อตัวของ market profile ที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ดูความสัมพันธ์ของราคาณตอนนั้นว่าจุดที่มันมีการกระจุกตัวนะครับมันเป็นจุดที่มีนัยสำคัญกับราคาไหมจะสังเกตว่าคุณสแตนจะอธิบายนะครับระหว่างตัว value กับตัว price นะครับเราจะต้องแยก2ตัวนี้ให้ออกจากกันนะครับและมองหานัยสำคัญให้เจอนะครับตัว market profile ที่เป็นตัวอักษรเนี่ยมันคือตัว value นะครับแต่ตัวกราฟที่มันมีการเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันคือตัว price ดังนั้นเนี่ยมันต้องใช้วิธีการสังเกตนะครับก็คือว่าเราใส่ตัว market profile ไปแล้วเนี่ยดูระดับของตัว value ของตัวอักษรเนี่ยว่ามีการเคลื่อนที่หรือว่ามีการกระจุกตัวในระดับของราคาไหนระดับราคาตรงนั้นแหละครับก็มีโอกาสที่จะเป็นระดับของตัว point of control ที่เราจะใช้ในการหาจุดเข้าออกนะครับประมาณนี้ครับคุณเคสโอเคเราไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้วนะคะต้องขออนุญาตปิดในส่วนของการสัมมนาค่ะคุณเอกโอเคครับค่ะขออนุญาตปิดเลยนะคะจะเป็นในส่วนของการสัมมนาในครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณในส่วนของคุณสแตนนะคะแล้วก็คุณเอกนะคะในส่วนของนักแปลภาษานะคะคำแนะนำติชมต่างๆที่เราได้รับนะคะเราหวังว่าจะได้นำไปปรับปรุงในส่วนของการสัมมนาครั้งหน้านะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ต้องการดูย้อนหลังเนี่ยเราสามารถที่จะกดติดตามในส่วนของ YouTube นะคะเป็น Exness Forex นะคะหรือว่าเป็น Facebook Fanpage นะคะในส่วนของExness Thailand Official ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะคุณเอกขอบคุณมากนะคะ Stan thank you very much Stan appreciate your help ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณครับคุณเคส
Thank you สวั very สดี much ค่ะ Stan บายบายสแตน Bye ขอบคุณค บา รับ ยบายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ ครับสวัสดีครับ Yeah, okay, I was not speaking. Bye, everyone. Bye, everyone. I appreciate you coming to this webinar. See you next time. Have a good trading.